นึงนะคะอ๋อได้เวลาแล้วเหรอครับไปค่ะขอบคุณค่ะกำลังสบายเลยคุณผู้ชมไปพบแพทย์ค่ะ คุณผู้ชมค่ะและตอนนี้เราก็บุกตะลุยเข้ามาในห้องของคุณหมอนะคะกับอาจารย์นายแพทย์ภูลเกียรติปัญญามิตรนะคะท่านเป็นสูตินรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านรักษาผู้มีบุตรยากที่มีประสบการณ์มากกว่า12ปีแล้วก็ยังทำการรักษาที่นี่ที่ Prime Fertility Clinic แห่งนี้แห่งเดียวเท่านั้นเราบุกมาห้องหมอแล้วสวัสดีคุณหมอค่ะสวัสดีครับคุณหมอครับผมมีคำถามครับคำว่าเป็นผู้มีบุตรยากเนี่ยแบบไหนเรียกว่าเป็นคนมีบุตรยากครับครับมันก็มีคำจำกัดความอยู่นะครับว่ากรณีที่เข้าสู่ภาวะมีบุตรยากเนี่ยก็คือคู่ชายหญิงที่อยู่ด้วยกันมีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอโดยไม่ได้คุมกำเนิดเนี่ยเป็นเวลาเกิน1 ปีขึ้นไปเนี่ยแล้วก็ท้องอย่างนี้ก็ถือว่าเข้าข่ายผู้มีบุตรยากนะครับแต่ถ้าเกิดคนไข้คู่นั้นเนี่ยฝ่ายหญิงเนี่ยอายุเกิน35เนี่ยปัจจุบันน่ะแล้วก็แนะนำว่าถ้าเกิน6 เดือนเนี่ยก็เริ่มจะมีปัญหานี้แหละนะครับเพราะว่ายิ่งรอนานมากขึ้นการที่รอเข้าเกณฑ์1 ปีเนี่ยจะทำให้เกิดปัญหาเพิ่มขึ้นอีกซึ่งยุคนี้คนแต่งงานช้าด้วยเนาะแต่งงานช้าแล้วส่วนใหญ่ก็สตาร์ทไม่ติดกันเลยถูกต้องถ้าอายุเกิน35แล้วก็ปล่อยตามธรรมชาติมีเพศสัมพันธ์ตามปกติเกิน6 เดือนแล้วไม่มีนี่ถือว่าน่าจะเข้าข่ายแล้วก็ต้องระยะเวลาในการรอเนี่ยไม่อย่าไปรอนานเนาะไอ้คำว่าปกติของการมีเพศสัมพันธ์สำหรับคนที่อยากมีลูกเนี่ยมันต้องบ่อยขนาดไหนหรือว่าความถี่ขนาดไหนเดือนละครั้งอาทิตย์ละครั้งเดือนละครั้งเลยเหรอวันเว้นวันหรือยังไงฮะคุณหมอคำถามถูกต้องสำหรับคนที่ต้องการมีลูกนะครับคู่ที่อยู่ด้วยกันควรจะมีเพศสัมพันธ์เนี่ยต่อเนื่องสม่ำเสมอนะโดยทั่วไปเนี่ยก็ควรจะมี 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์นะครับนะก็เรียกว่า 2-3 วันทีหนึ่งนะครับนะแต่ถ้าเกิดไม่มีแรงไม่สะดวกนะครับก็อยากจะให้เน้นช่วงที่ไข่ตกซึ่งจะเป็นกลางรอบเดือนนะครับถ้าเกิดประจำเดือนเรามาประมาณ 28-30 วันเนี่ยก็อาจจะนับง่ายๆว่าจากประจำเดือนมาวันแรกก็นับไปอีกสัก13-15 วันก็เป็นระยะไข่ตกระยะนั้นเนี่ยจะมีมูกใสออกจากช่องคลอดนะฮะของฝ่ายหญิงเนี่ยก็เป็นวันที่เริ่มมีเพศสัมพันธ์ได้เลยแล้วก็ต่อเนื่องไปก็ให้มีกันอีกวันเว้นวันสัก 2-3 ครั้งครับนะฮะก็จะเป็นลักษณะเป็นช่วงที่ไข่ตกพอดีครับผมอายุมีผลไหมฮะอายุก็มีผลเลยนี่ไม่ต้องมองหน้าพี่เลยจุดนั้นไปนานแล้วค่ะไปค่ะคือนี้ถามเผื่อคุณผู้ชมไงว่าลองสำรวจตัวเองเช็คลิสต์ไปพร้อมกันเลยว่าเราเข้าข่ายผู้มีบุตรยากหรือยัง35นะฮะปล่อยตามธรรมชาติระยะเวลาความถี่ทุกสิ่งถ้าเราเช็คลิสต์ตัวเองแล้วแต่เราก็ควรจะมาเช็คให้มั่นใจกับทางคุณหมอเนาะถ้าเราเนี่ยตัดสินใจแล้วว่าเราจะมาให้คุณหมอช่วยเรื่องของการรักษาผู้มีบุตรยากขั้นตอนการรักษาของที่นี่มาพบคุณหมอต้องทำอะไรยังไงบ้างคะผู้ที่มีลูกยากนะครับก็ควรจะมาตรวจด้วยกันทั้งคู่ครับมาพร้อมกันได้เลยก็ยิ่งดีครับนะเนื่องจากเราก็อยากจะซักประวัติและตรวจร่างกายของทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงนะครับฝ่ายชายก็จะทั้งหญิงเนี่ยก็มีเรื่องของสาเหตุต่างๆที่อาจจะมีลูกยากของผู้ชายก็มีการตรวจร่างกายแล้วก็อยากจะตรวจน้ำเชื้อของฝ่ายหญิงก็มีการตรวจอัลตราซาวด์มดลูกรังไข่นะครับรวมไปถึงการวางแผนนะครับการรักษาจะได้มีวิธีการร่วมกันเข้าใจพร้อมๆกันไปเลยนะครับของผู้ชายเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงได้พอสมควรกับสุขภาพและการพักผ่อนต่างๆเข้ามาบางทีดื่มเหล้าเยอะใช้ชีวิตพักผ่อนน้อยสูบบุหรี่การต่างๆใช้เข้าไปอายุมากขึ้นอาจจะมีเบาหวานความดันก็ทำให้เชื้อต่างๆแย่ลงแต่ส่วนใหญ่ผู้ชายคิดว่าตัวเองดีใช่ซึ่งมันจะไม่ค่อยเกี่ยวกันสุขภาพเขาก็ดีแต่ก็เชื้อไม่ดีแม้กระทั่งนักกีฬาก็มีผลนะนี่กำลังจะถามเขาบอกว่านักกีฬาฟิตจริงไหมครับคุณหมอก็ไม่เสมอร่างกายอาจจะฟิตแต่เชื้ออาจจะไม่แข็งแรงก็ได้ก็มีหลายปัจจัยอย่างที่คุณหมอพูดไงว่าควรมาตรวจทั้งคู่อย่างเงี้ยปัญหาของผู้ชายที่พบได้ก็จะมี5-4-3-2-1ว่าไปแล้วของผู้หญิงล่ะคะคือแบบเราเวลาที่เรามาตรวจผู้มีบุตรยากมันจะเหมือนกับเราตรวจสุขภาพประจำปีตรวจมดลูกตรวจอะไรแค่นั้นหรือเปล่าคะ
จริงๆขั้นตอนเนี่ยคล้ายๆกันครับนะครับนะแต่ว่าในแง่ของคำถามที่อยากจะถามเนี่ยก็อาจจะไปเน้นไปทางสาเหตุที่เกี่ยวกับการมีลูกยากต่างๆนะครับนะส่วนแล้วก็การตรวจเนี่ยก็จะเป็นการตรวจภายในโดยใช้อัลตราซาวด์ดูมดลูกรังไข่ก็จะเป็นคล้ายๆกันนะครับนะก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกับการตรวจภายในแบบเช็คอัพทั่วๆไปนะครับก็ลองคุยกันแล้วก็ ครับ ตัดสินใจแต่จะบอกว่าเนี่ยเรามานั่งคุยกับคุณหมอแบบดูสบายดู ฮะ เพลินมากเลยเนาะ นี่ไง เนาะมันก็เลยแบบอุ่นใจ ใช่อุ่นใจจริง ค่ะ ผมมีอีกหนึ่งคำถามห ค่ะ ลายคนคงอยากจะรู้คำถามนี้สำคัญมาก อืม คือ การมาพบคุณหมอปรึกษาเรื่อง ค่ะ การมีบุตรยากคือความผิดปกติของคู่เราหรือเปล่า เหมือนกับร่างกายเราป่วยเราไม่ดีหรือว่ายังไงหรือเปล่าบางคนเนี่ยมีความคิดว่าเฮ้ยฉันไม่ไปหรอกเพราะว่าร่างกายเราปกติอยู่สองคนอย่างเงี้ยมันถือว่ายังไงครับคุณหมอการมีบุตรยากของเรา อย่างที่คุณปลายบอกบางคนก็กังวลว่าแหม มันดูเป็นเรื่องน่าอายนะแบบไม่มีน้ำยา ประโยคนี้มันแบบเป็นเข็มแทงใจนะคะ ครับ ค่ะ ก็ซึ่งไม่มีทีก็ไม่มีใครพูดหรอกแต่ ค่ะ ว่าก็บางคนก็จะแบบคิดเป็นบริบทของสังคม ค่ะ ครับ กังวลต่างๆใครไม่กล้ามาหาปรึกษาหมอ ค่ะ ซึ่งความจริงก็ไม่อยากให้คิดอย่างนั้น ซึ่งปัญหามีลูกยากเนี่ยมันก็มันคือปัญหาทางร่างกายรูปแบบหนึ่ง ค่ะ ซึ่งเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันมีปัญหาไปถึงครอบครัวแล้วก็สังคม ค่ะ นะครับว่าการมีลูกยากเนี่ยมัน ครับ และยิ่งทอดเวลาไปไม่รักษา อืม ไม่ได้ปรึกษาเนี่ยในการดูแลจะต้องมารักษาในภายภาคหน้าเนี่ย ค่ะ ยากขึ้นเรื่อย อืม ๆเพราะว่ามันมีข้อจำกัดเรื่องของอายุ ค่ะ นะฮะอายุแล้วก็การรักษานี่ก็ใช้เวลา อืม จะแบบกินยาปุ๊บมาถึงกิน หายปั๊บเลยอะไรอย่างนี้เลย มันไม่ได้เหมือนเป็นหวัด3 วันกินยาหายไม่ใช่แบบนั้นเนาะอืม ใช้เวลาใน ค่ะ การรอบๆไปในแต่ละรอบเดือน ค่ะ ในการวางแผน อ่า นะฮะซึ่งถ้าเกิดได้รับการปรึกษาก่อนวางแผนตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ย ค่ะ มีปัญหาซึ่งแบบฟังดูเหมือนจะยากก็อาจจะไม่ยากก็ได้ ค่ะ อืม อืม คือคุณหมอกำลังจะบอกว่าถ้ารู้สึกว่าเราอยากมีลูกอะมาปรึกษาก่อน ใช่ มันไม่ใช่เรื่องผิดมันไม่ใช่เรื่องน่าอายว่าไม่มีน้ำยาแต่มันการวางแผนครอบครัว จริง ยิ่งมาเร็ว ยิ่งติดเร็วมีความสามารถที่จะติดเร็วมากกว่า ใช่เปอร์เซ็นต์ในการประสบความสำเร็จก็จะมากกว่า เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าอย่าปล่อยให้เวลาผ่านไป ถูกต้อง ฟังคุณหมอพูนเกียรติพูด ฮะ ปุ๊บดิฉันอยากมีบุตรทันที ครับผม ขออนุญาตคุณหมอทัวร์ทั่วคลินิกของคุณหมอเลยได้ไหมคะ ฮะ วันนี้อ่า ครับผม แต่ว่าต้องหาก่อน ฮะ หาสามีให้ได้ก่อน จะขอยืมของน้องก็ไม่ได้น้องก็แต่งงานแล้วนะ ครั คะ บ จะยืมน้องก็ไม่ได้งั้นขออนุญาตคุณหมอไปทัวร์คลินิกนะคะ ค ข รั อ บบ พระคุณคุณหมอ ขอบ ค่ะ คุณครับ ป้า จากการคุยกับหมอเสร็จแล้ว ค่ะ เดินมาห้องอัลตราซาวด์ติดกันเลย ประตูทะลุกันเลยครับ ค่ะ คุณผู้ชมครับผมที่นี่ฮะคือปกติอัลตราซาวด์เนี่ยจะมี2แบบ อืม คือแบบเก่าก็คือนอนข้างบนเตียง ค่ะ แล้วก็วนๆที่ท้อง อ่าฮะ อันนั้นใช้สำหรับคนที่ท้องแล้ว อ่า สำหรับใครที่มาตรวจภายในฮะนี่ ค่ะ คือเก้าอี้แบบว่าไฮเทคมาก อ่า ๆ สบายเหมือนเก้าอี้นวดนะ เออ กดปุ๊บเอ็นปั๊บกดปุ๊บเอ็นปั๊บ คือนี่คือเก้าอี้สำหรับการทำอัลตราซาวด์เหรอ ถูก คะ ไม่ใช่แบบว่าภาพของการขึ้นขาอย่างโน้น นี่ นี่ ไง นั่น นี่ไง ไม่มี เจ๊โตมากับสิ่งนั้น แล้วเวลา ถูก เราขึ้นเราจะรู้สึกเขิน ครับ แล้วเราก็จะไม่อยากจะให้คุณหมอตรวจเพราะเราเขินไง เทสไหมเทส ได้ไหมฮะ ได้ค่ะ อยากลอง เทสสิ ค่ะ อ่า แต่จริงๆเนี่ยคนที่ทำเขาจะต้องมีการเปลี่ยนผ้าถุงอะไรให้นะคะ ให้เหมาะกับการทำอัลตราซาวด์นะคะ อย่างนี้ยเหรอคะ ใช่ แล้วไงต่อคะ ถ้างั้นเดี๋ยวขอหมิวคุมผ้าให้พี่แนน ครับ เพื่อที่จะไม่ให้โปง อ๋อ นะคะหลังจากนั้นหมิวจะขออนุญาตกดเตียงนะคะ ค่ะ เฮ้ยไฮเทคมาก อ่า ไป เห็นไหม เลิศอ่ะอุ๊ยพี่รู้สึกแบบ มันไม่รู้สึกเคอะเขินเนาะ อ่า ใช่ค่ะ อ๋อ แล้วนี่ก็คือเขาก็จะทำเป็นขาอย่างเหมือนที่เราไปตามโรงพยา ถู บาล ก ใช่ค่ะ เฮ้ยไฮเทคอ่ะ สบายไหมสบายไหม สบายแต่มันมีอย่างหนึงนะ ครับ บางทีเราอยู่คนเดียวเราก็เขินเพราะต้องทำกับคุณหมอใช่ไหมคะ อ่ะ อย่างนี้ถ้าเรามากับคุณสามีให้เขาให้กำลังใจเราอยู่ตรงไหนอะไรได้ไหมคะ ในกรณีที่คนไข้เขินหรือ ค่ะ ว่าไม่กล้าอยู่คนเดียวแบบนี้นะคะ ฮะ ก็จะให้สามีเข้ามาด้วยค่ะ โดยที่ อ่า คุณผู้ชายจะยืนข้างหลังเบาะคุณผู้หญิง อ่า แล้วในการที่คุณหมอทำอัลตราซาวด์คุณผู้ชาย ค่ะ สามารถมองจอทางด้านนี้ได้เลย อ๋อ คือเหมือนกับจอหมอ ใช่ค่ะ เหมือนกันเลย อ๋อ คือไปเห็นอยู่ตรงนู้นเลย โอ้คุณหมอมองจอนี้ ใช่ คุณสามีมองจอนั้น ใช่ คุณภรรยาก็มองจอใหญ่ ใช่ ไปพร้อมกันดูพร้อมกัน โไฮเทคมากเฮ้ยแล้ว เห็นไหม เรารู้สึกดีเราไม่รู้สึกอายอ่ะ อ่า เรารู้สึกเหมือนเราแบบนอนอยู่บนเก้าอี้สบายๆตัวหนึ่งเลยอ่ะ อ่า เฮ้ยเวิร์กอันนี้เวิร์กจริงแล้วสะดวกด้วยนะคะ ใช่ค่ะ ง่าย สุดยอด อ่ะ แล้ว เอา เดี๋ยวลงยังไงต้องกระโดด ลง ลงเองแล้วว่ะ ลง เดี๋ยวเราลงหมิวก็จะกดเตียงให้ ค่ะ อีก1 รอบเดี๋ยวก็ค่อยๆลง รอดอ่ะ โเนาะ สนุกเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำแต่มาเล่นเก้าอี้ได้ไหมคะ ไม่ได้ อ๋อไม่ได้เหรอ ไม่ คะ ได้ ที่นี่ของไฮเทคเยอะมากเลยคุณผู้ชม จริง เนอะ ดีเนาะ ชอบอ่ะ อ่ะ ไปห้องอื่นต่อ ครับผม ไปค่ะ ขออนุญาตนะคะ
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะลดอ่ะ ดีงาม ใช่ เอาละครับเมื่อกี้นะครับอัลตราซาวด์ของคุณผู้หญิง ค่ะ มาถึงห้องนี้ของคุณผู้ชาย และคุณผู้หญิงที่อยากจะรู้ครับผม ค่ะ นี่คือห้องเก็บเชื้อ ห้องเก็บเชื้อ ห้องเก็บเชื้ออสุจิเนี่ยแหละครับผ อ๋ ม อ นี่แหละฮะคือห้องขาห้องชวนฝันห้องอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเรียกกันนะครับ ค่ะ เข้ามาปุ๊บจะเป็นแบบนี้โซฟา อ่าฮะ โฮมเทเตอร์ อืม ทีวีและหนังทั้งหมดครับ ชอบนี่คือหนังให้เลือกเหรอคะ มีแล้วแต่สไตล์ความช อ๋อ อบ เหรอ XX XY เออ YY อ๋อเหรอ มีหมดครับผม ตายแล้วเค เพื่ ย อที่ เข้า คุณ เคย จะได้ เข้าไหมคุณเคยเข้าห้อง เรี นี้ ยบ ไหม ร้อย ห้องนี้คือห้องที่สุนทรีย์ที่สุดในคลินิก จริงว่า สุนทรีย์มาก ๆ เพราะว่า อ่า ไม่ว่าจะเป็นไฟดิมได้บรรยากาศต่าง ค่ะ ๆ รวมไปถึงความสะอาดคุณผู้ชมครับผม อืม มีอ่างล้างมือ ค่ะ มีนะครับทิชชู่เปียกเจลแอลกอฮอล์มีครบทุกอย่างสำหรับการที่คุณเนี่ยนะฮะจะมาหลั่งเชื้อในห้องนี้ อ่า นะครับจากนั้นเนี่ยนะครับพอเสร็จปุ๊บกดกิ่งปั๊บ เนี่ย พยาบาลจะเดินมา อ๋อ ปุ๊บเก็บเชื้อของคุณไม่ต้องเจอหน้ากัน ค่ะ ไม่ต้องเขินไม่ต้องอาย แล้วก็เอาเชื้อของคุณไป ไป ต ต ร ร ว ว จ จ เลยทันที นี่แหละค่ะก็เป็นกระบวนการรักษาของที่ ถูกต้ นี่ อง นะคะสำหรับใครก็ตามที่เข้ามากระบวนการรักษาง่าย ๆ เลย อ่ะ ปรึกษาแพทย์ ครับ แล้วก็ตรวจอัลตราซาวด์ ครับ ตรวจเลือด แล้วก็ ครับ ตรวจเชื้อก็อย่างคุณผู้ชายก็จะมาจบที่ห้องนี้ สบาย แต่ถ้าเกิดว่าใครจะเข้าสู่กระบวนการรักษาผู้มี ครับ บุตรยากนะคะ เราก็จะต้องไม่ว่าคุณจะทำเด็กหลอดแก้ว อีกซี่นะ หรือว่าจะฝากไข่ IUI ครับผม คุณก็จะต้องไปสู่โซนที่เราจะนำเสนอต่อไป ซึ่งทันสมัยมากๆ จะเป็น โอ้ โซนอะไรตามพวกเราไปดีกว่า ครับผม ไปค่ะ ขออยู่อีกแป๊บได้ไหม จะทำเหรอคะคุณ VIP ฮะ มี VIP 2 ห้อง สองห้อง ค่ะ และดู VIP ครับ เชิญครับ โอ้ขอถัดจากห้อง ครับ พักฟื้นเมื่อสักครู่นี้ติดกันเลยคือ ฮะ ห้อง operating room นะคะ ห้องนี้ก็ไว้สำหรับเก็บไข่ ครับ ย้ายตัวอ่อนและผสมเทียม แต่พี่ว่าดูมันเหมือนแบบอลังการดูงานสร้างแสดงว่าข้างในมันต้องมีเครื่องมือหรือมีอะไรที่มันลึกลับซับซ้อน ถูกต้อง เราต้องลุยเข้าไปดูค่ะไปค่ะ ไปหาพยาบาลข้างในครับ โอ้โห แล้วบอกเลยนะ ค่ะ เข้ามาเนี่ยนะ อืม ไม่เหมือนในหนัง ไม่เหมือนที่เคยเห็น คือความรู้สึกของห้องผ่าตัดของคุณจะหายไป ค่ะ คือที่นี่นอนเล่นได้เลยนะ ใช่ เอาพูดจริง